บนโซเชียลแชร์ว่าโรคเหงื่อออกมือเยอะหมอบอกว่าโตขึ้นก็หายเองบางก็ว่าโรคหัวใจหรือไทรอยด์แต่สุดท้ายหายได้แค่ด้วยการผ่าตัดเท่านั้นชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับหัวหน้าสาขาตจวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาครับโรคเหงื่อออกมือเยอะที่ว่านี้มีจริงเหรอครับใช่ครับไฮเปอร์ไฮโดรซิสเนี่ยมันมีทั้งออกทั้งตัวหรือว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอจะเป็นเฉพาะที่บ่อยๆก็จะเป็นรักแร้กับตรงฝ่ามือฝ่าเท้าแต่แค่การเหงื่อออกเยอะยังไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นโรคที่ว่านี้มันร้อนนะเหงื่อออกตื่นเต้นนะเหงื่อออกเป็นไข้พอไข้เริ่มลงทานยาบางตัวเหงื่อออกนะเป็นเรื่องปกติและในทางตรงกันข้ามบางคนเนี่ยไม่มีตัวกระตุ้นเลยเหงื่อก็ไหลออกมาเองส่วนใหญ่เราแนะนำให้ตรวจหาสาเหตุก่อนบางคนเกี่ยวกับไทรอยด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งไทรอยด์เป็นพิษเหงื่อออกง่ายผิดปกติทานจุน้ำหนักไม่ขึ้นหรือผอมลงใจสั่นง่ายหรือบางคนที่เป็นโรคหัวใจหรือได้รับสารบางตัวก็ทำให้เหงื่อออกมากขึ้นได้แต่ถ้าไม่ได้เป็นโรคอื่นแค่อยู่เฉยๆเหงื่อจะออกเยอะมากโดยไม่ต้องร้อนหรือตื่นเต้นตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ปั๊บเหงื่อก็เริ่มออกละอยู่ดีๆเหงื่อก็ออกมาเลยบางคนเนี่ยตั้งมือไว้เฉยๆเนี่ยน้ำหยดติ๋งๆเลยก็มีหรือว่าบางคนถ้าเหงื่อออกที่เท้ามากๆเนี่ยมันมีกลิ่นอย่างนั้นถึงจะถือว่าเป็นโรคเป็นไฮเปอร์ไฮโดรซิสแล้วเป็นตอนอายุเท่าไหร่กันครับบางคนเป็นตั้งแต่เด็กแต่บางคนมาเป็นตอนผู้ใหญ่ซึ่งเราก็ไม่ทราบสาเหตุแล้วมันอันตรายไหมครับจริงๆคงไม่ได้อันตรายแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่รบกวนชีวิตของคนไข้ได้แต่หลายคนจับกระดาษไม่ได้เลยคนที่ทำงานในโรงงานจับอะไรก็ขึ้นสนิมหมดที่เป็นเหล็กส่วนถ้าเป็นที่รักแร้เนี่ยบางคนก็ไม่มั่นใจในตัวเองแอร์เย็นเจี๊ยบๆก็ยังมีดวงอยู่ที่รักแร้แล้วโรคนี้ป้องกันได้ไหมครับป้องกันยากครับเพราะว่ามันเป็นความผิดปกติของต่อมเหงื่อบางอย่างเขาบอกหมอบอกว่าปล่อยไว้ก็หายเองได้ไม่ค่อยหายนะครับต้องมีบางส่วนที่หายเองแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นไปเรื่อยๆครับใครเป็นควรผ่าตัดเลยดีที่สุดไหมครับการผ่าตัดควรจะเป็นวิธีท้ายๆครับเพราะว่าการผ่าตัดทุกชนิดก็มีความเสี่ยงการผ่าตัดแนวหนึ่งคล้ายๆการดูดไขมันดูดเอาต่อมที่สร้างเหงื่อเนี่ยออกมาด้วยกันเลยผ่าตัดอีกแนวหนึ่งก็คือสอดกล้องเข้าไปแล้วเข้าไปผ่าตัดตรงรากประสาทซึ่งก็จะอยู่ในช่วงอกของร่างกายเราอาจารย์เน้นว่าก่อนจะไปถึงขั้นการผ่าตัดยังมีวิธีที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลเช่นทายาใช้ยาทาไปอุดท่อต่อมเหงื่อแค่ทายาวันละ2 ครั้งก็สามารถลดเหงื่อได้เยอะพอสมควรหรือบางคนก็ฉีดโบท็อกซ์ยาที่เราเอามาฉีดลดริ้วรอยคือบอทูไลนัมท็อกซินเนี่ยก็สามารถมาฉีดลดเหงื่อออกได้ซึ่งพอใช้แป้งกับไอโอดีนมาพิสูจน์ก็เห็นชัดว่ามือที่ผ่านการรักษาไม่มีเหงื่อออกก็อาจจะค่าใช้จ่ายสูงหน่อยแต่เป็นการฉีดเฉพาะที่แล้วก็ลดเหงื่อได้นานหลายเดือนหรือเป็นปีและก็ยังมีวิธีล้ำๆต่างประเทศเนี่ยก็มีวิธีรักษาอื่นๆเขาเรียกว่าไออันโตฟอรีซิสปล่อยกระแสไฟฟ้าอีกวิธีหนึ่งคือการรักษาด้วยเครื่องมือซึ่งเป็นไมโครเวฟแต่ไม่ได้หายถาวรนะครับใช่ครับส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยถาวรเช่นการฉีดยาก็อยู่ได้6 เดือนถึง12 เดือนส่วนยาทานี่ก็หยุดเมื่อไหร่ก็เหงื่อกลับมาออกถึงแม้การผ่าตัดศัลยแพทย์หลายๆท่านเตือนว่าช่วงแรกอาจจะดูได้ผลแต่บางทีมันมีเหงื่อที่กลับมาออกมากกว่าเดิมด้วยซ้ำหรือไปออกในบริเวณอื่นซึ่งมากกว่าเดิมก็ต้องระวังเหมือนกันอย่างที่เรียนคือการผ่าตัดทุกอย่างมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นควรจะใช้เป็นวิธีสุดท้ายในการรักษาโรคเหงื่อออกมากแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับเพื่อนแชร์ต่อว่าถ้าสังเกตตัวเองเหงื่อออกเยอะอันที่1คือควรจะพบแพทย์หาสาเหตุก่อนว่านี่เป็นเหงื่อออกโดยที่ไม่มีสาเหตุหรือมีโรคบางอย่างซ่อนอยู่อันที่2การผ่าตัดใช้รักษาได้จริงแต่ก่อนจะไปถึงการผ่าตัดเนี่ยมันมีวิธีรักษาซึ่งปลอดภัยประหยัดแล้วก็ใช้ได้ง่ายกว่าอีกหลายวิธีครับการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการรักษาที่พิจารณาแล้วว่าเหมาะที่สุดสำหรับแต่ละคนนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถ้าไม่แน่ใจอะไรอย่าแชร์นะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์